เมืองที่เป็นศูนย์รวมทางวัฒนธรรมหลายเชื้อชาติหลากภาษาทว่าผสมกลมกลืนกันอย่างลงตัวเมืองที่นักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกปักหมุดเป็นประเทศยอดฮิตที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาเที่ยวสักครั้งเมืองที่ผลสำรวจครั้งหนึ่งเป็นเมืองที่ผู้คนอยากมาท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกกรุงเทพมหานครจากท่าเทียบเรือบริเวณเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ศูนย์รวมไลฟ์สไตล์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียคือจุดเริ่มต้นของอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผู้มาเยือนกรุงเทพมหานครแทบทุกคนต้องบรรจุอยู่ในลิสต์ของการท่องเที่ยวนั่นคือการล่องเรือชมมนต์เสน่ห์แห่งวิถีชีวิตริมแม่น้ำเจ้าพระยาอันน่าหลงไหลดาวมารีนยอชต์เรือยอชต์ท่องเที่ยวลำแรกแห่งแม่น้ำเจ้าพระยาความหรูหราอลังการที่จะนำท่านและคนรู้ใจผ่านประสบการณ์อันมิอาจลืมร่วมบันทึกความทรงจำสุดประทับใจภายใต้แสงจันทร์และดวงดาวกับบรรยากาศอันแสนอบอุ่นและการบริการอย่างเหนือระดับกับเรือยอชต์ท่องเที่ยวลำแรกที่หรูหราที่สุดในลุ่มน้ำเจ้าพระยาดาวมารีนยอชต์